บ้านเราต้องอย่างนี้ ไพลอตอินเดอะวอเตอร์บายบายใครผูกบันไดตลอดวันจะเกินที่เบลวอเตอร์ อันนี้เอาอะไรเกงไม่เอากางเกงจีนมานุ่งเลยโอ้มีบ้างในร้อยด้วยแน่นอนน่ะนี่เฮ้ยเรือออกแล้วแก๊งคอร์เซนเตอร์หัวหน้าแก๊งคอร์เซนเตอร์ประกาศจับหัวหน้าแก๊งคอร์เซนเตอร์ไอ้เบนที่ไหนโอ้โหจะหนาวจังเลยไอ้บิดไว้อุตส่าห์เปิดเดนไว้ตั้งแต่วันที่ออกจากยิบลอต้านึกว่าหมดแล้วที่ไหนได้ น้ำตั้งครึ่งท่อมีน้ำตัดไม่ได้แก๊สตัดก็ไม่ได้ท่อไม่ร้อนนะตรงนี้ไม่มีเจาะเปิดช่องได้ให้น้ำมันไหลออกมาอันนี้ท่อเส้นใหม่ที่จะมาใส่ตรงนี้จนถึงตรงที่น้ำออกนี่2ที่เดียวยาวเจาะรูข้างล่างเพิ่มทั้งหมดเร็วงั้นไม่ได้ทำมาวันนี้ไปจะเรียนน้ำหมดเดนน้ำต่อยิบลอต้าใส่หัวมันทิ่มเลย
เหลือตั้งครึ่งท่อแอนกลางนะ แอนกลาง โอ้ตายเลยอุตส่าห์ใจเย็นว่าน้ำไม่มีแล้ว ตัดสบายๆว่าผ่าไปได้ครึ่งท่อโอ้โหน้ำเดี๋ยวก็เสร็จไม่เสร็จก็พรุ่งนี้เชื่อมต่อตู้เชื่อมมันก็เดี้ยงไปแล้วเดี๋ยวเจาะเดนน้ำให้หมดก่อนถ้าเดนได้เดี๋ยวกลางไปท่อเก่าแยกกันตรงนี้เลาะแนวเชื่อมเลยถังลมเปลี่ยนเมื่อวานเนี่ยจะหมดหรือเปล่ามันอัดให้เต็มหรือเปล่าแก๊สผ่าไส้ในออกให้เลยใหญ่ดนแล้วเนาะทำเวลาไงเดี๋ยวถังลมจะหมดถังอยู่แล้วงั้นต้องเอาไปเปลี่ยนต้องค่อยๆบีบลมอย่าให้โดนสลิป
อนใหญ่ไม่ต้องมาเออลายมันจะกลับไปกินบ้านแล้วโอเคเดี๋ยวตามไปเนี่ยมันขาดง่ายนะล็อกออกตู้ AC ด้วยกระแสสลับไปพวกช็อตตู้ DC ตู้ทำงานที่ใช้ประจำเดี่ยงมาแล้วไปส่งซ่อมไม่ค่อยได้ใช้เลยใช้คนเดียวเองต้องทำมาโอ้โหแดดโอ้อย่างร้อนเอ้ยน้ำมาแกเชื่อมได้ไหมเนี่ยมีน้ำไหมไปดูโอ้โหแดดเหมือนเราเป็นเนื้อปิ้งว่ะแดดโอ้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 ขนาดเอานี่ลองพื้นเหล็กยังไม่ไหวโอ้โหเนื้อจะสุด
อ้หลังข้าวเหมือนโดนปิ้งทั้งเป็นอ่ะ โอ้หลัง ร้อนจัด โอ้ยโอ้กระดาษเอายางรองนี่ยังอื้อหือ รู้สึกว่ามันจะกลับไปร้อนอีกแล้วนะ โอ้ หาได้อยู่2 วัน เย็นในวันหนึ่งยิบรอต้ากับเมื่อวานเนี้ย ใช่ มีลม วันนี้ลมนิ่งแล้ว โอ้โห โอ้แล้วมานอนเชื่อมตอนบ่ายด้วยบอกอย่าเปลี่ยนเป็นเชื่อมพรุ่งนี้ดีกว่า โอ้โหตอนเช้าๆโอ้โหอื้อหือหลังสุกพอดี ตาย โอ้แล้วมันกลางแดดด้วยโดนที่ตรงหัวเลย โอ้โหน้ำไม่ไหวแล้ว โอ้หลังสุกมาแล้วยิงตู้ AC นี่ก็เชื่อมดีเหมือนกันนะ ใช้ได้ DC inverter เลยเยอะไหมถ่ายรูปไปขึ้นเรือกินข้าวแล้วกี่โมง50 แล้ว 50 แล้ว เนี่ยนี่ขนาดอย่างเงี้ยสัก100 คนเนี่ยโอ้เลยเส้นชอบเลยอะ อะไรเนี่ยถ่ายคลิปจะได้นะไปแล้วเหรออมทำใจเรียบร้อยไหม
พอไหมนี่สุดยอด มันบาง หมดแล้วหัว แต่มันไม่บางมันก็เข้ายาก มันมีเด็กน้อยแล้วของแล้ว ใหญ่ รูใหญ่เด็กรูยัดเลยเด็กถามกันเลยมันขูดไปเรื่อยไงเอาเลยขนาดคอไปนะ
กันเดียอียิปต์ครับ น้ำสีน้ำเงินใสเรียสมอลงไว้แผ่นปูนติดอยู่คลื่นมันตีมันหักหมดแล้วเนี่ย เหลือหน่อยเดียวเองนะจะหลุดอยู่แล้วติดลวดนิดเดียวเองโอ้ละมั้งจะลงไปเยอะลงไปเยอะต้องปีนลงไปเยอะจริงเอาขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้แค่ให้มันเยอะไปไหมขึ้นบนสมอได้ไหมใช่จริงๆเอาขึ้นไปยืนตรงแผ่นปูนอ่ะแล้วก็แล้วแต่บันไดเราไม่ได้บันไดเราลงไปต้องเฉียดท็อปเปอร์ไปดูจะหล่นไม่หล่นผมโยนไร้บุยให้ตลอด วางยายิ่งชอบวางยาอยู่เองตะโกนนี่ไงอันนี้พูดอะไรให้ตลกตรงนี้ดิหมดแรงงานเสี่ยงตลอดทุกลำเลยต้องมีสักจ็อบหนึ่งอะฮะเดี๋ยวหาที่ยืนก่อนเงี้ยงมันจะรักมาอีกได้ไหมลอกอะโอเคพอนั่งไม่ได้หัวหนุ่ยอยู่นี่เองอ๋อมันติดไอ้คู่นี้ถ้าคู่นี้หลุดแล้วก็โอเคแล้วปล่อยมาอีกหน่อยได้ไหมมันจะดีดหน้าแบบไม่รู้ตอนขาด
สแตนเลสด้วยหมดยังดูหน่อยรูเครื่องรูสมองนะยังปอสาวชุดนี้ขึ้นไปเดี๋ยวขอไปที่ไปเดินไปก่อนเสียวมันเป็นสโลปแกว่งมาพลาดปุ๊บลงน้ำเลยปอเอาเส้นนี้ขึ้นพร้อมกับหัวแก๊สอะดึงขึ้นตรงๆดึงขึ้นตรงๆแล้วหักคอดึงขึ้นไปหน่อยแล้วก็ดึงสายแก๊สไปมันหัวห้องเครื่องเขาหายถ้าล่วงนี่สวยเลยจังหวะอันตรายก็เนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยเฮ้ยต่อชัยโยต้องลงน้ำดิล็อกจับตูดอีกโอ้ยล็อกจับตูดอีก เดี๋ยวเผลอไปเอ้ยพลิกอีกยังไงเนี่ย ไปไหนอะปวดทีอะไรไม่น่ากลัวเท่าไอ้ตอนปีนขึ้นปีนลงอ่ะใช่ใช่ป่ะ
ของแถมจากอเมริกา